ในวิดีโอนี้คุณจะได้เรียนรู้ระบบเทรดสั้น 5 นาทีที่ใช้ในส่วนของ RSI Divergence ร่วมกับตัวของ Moving Average และก็จะมี Price Action ด้วยเล็กน้อยซึ่งระบบเทรดนี้เป็นระบบเทรดระยะสั้นให้ผลลัพธ์ได้ค่อนข้างที่จะดีในอัตราส่วน Risk to Reward 1 ต่อ 1.5 นั่นเองเริ่มเรียนรู้กันจากวิธีการ Set Up Chart ต่อด้วยวิธีการ Buy และ Sell และสุดท้ายเนี่ยผมก็จะมีผล Back Test ให้ดูแล้วก็สรุปว่าระบบนี้ใช้เทรดดีหรือไม่และมีข้อดีและข้อเสียอย่างไรบ้างในการใช้เทรดจริงเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นดูวิธีการ Set Up Chart กันก่อนนะครับในตัวอย่างวันนี้ผมจะใช้คู่เงิน Euro USD Time Frame ที่ 5 นาทีแต่คุณก็สามารถที่จะใช้ผลิตภัณฑ์อื่นที่คุณต้องการในการเทรดได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปใช้ก็ควรที่จะ Back Test ดูก่อนว่ามันเหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ที่คุณนำไปใช้หรือเปล่าส่วนมากแล้วพวกคู่เงินเมเจอร์แล้วก็ทองคำก็สามารถที่จะนำไปใช้เทรดได้นะครับอันดับแรกสุดให้เรามาที่อินดิเคเตอร์ตัวแรกที่เราจะใส่เข้ามาก็คือเจ้าประจำของเรานั่นก็คือ exponential moving average นั่นเองนะครับก็จะเป็นตัวพื้นฐานใน Trading View เลยให้เปลี่ยนค่าเป็น200ซึ่งตัวนี้หน้าที่หลักของมันก็คือจะเอาไว้ใช้ดูแนวโน้มถ้าราคาอยู่สูงกว่า moving average 200ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับเราก็ควรที่จะมองทางด้าน buy เท่านั้นเราจะไม่มองทางด้าน sell เด็ดขาดเช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าราคาอยู่ต่ำกว่า moving average 200เราก็จะถือว่าเป็นด้านเซลล์นะครับเราจะไม่มองทางด้าน buy เด็ดขาดอันนี้ก็จะเป็นวิธีการดูแนวโน้มง่ายๆสำหรับคนที่เทรดสั้นทุกวินาทีมีคุณค่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้อินดิเคเตอร์ตัวของ exponential moving average มาช่วยเราในการที่จะวิเคราะห์แนวโน้มให้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้กราฟเปล่าหรือ price action อย่างเดียวโอกาสที่เราจะดูแนวโน้มผิดพลาดก็มีค่อนข้างที่สูงตัว moving average เองก็ไม่ใช่อินดิเคเตอร์มหัศจรรย์แต่มันก็สามารถที่จะทำให้เราแยกแยะตัวของแนวโน้มขาขึ้นและขาลงได้ค่อนข้างที่จะเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณควรที่จะใส่เอาไว้ในกราฟเพื่อที่จะดูแนวโน้มนะครับจำไว้ง่ายๆราคาอยู่สูงกว่า exponential moving average 200ให้ buy ถ้าราคาอยู่ต่ำกว่า exponential moving average 200ให้ sell นั่นเองอันนี้ก็คืออินดิเคเตอร์พื้นฐานที่เราจะใช้อันที่2เราจะใช้ในส่วนของ Divergence นะครับให้พิมพ์คำว่า DIVER เข้าไปมันก็จะมี Divergence ค่อนข้างที่จะเยอะหลายตัวเลยเราจะเลือกตัวที่เป็น RSI Divergence Indicator Strategy ตัวนี้นะครับของคุณโมฮานีคลิกใส่เข้ากราฟไปได้เลยนะครับหลังจากที่เราคลิกใส่เข้ากราฟมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะไปตั้งค่า Indicator ตัวนี้กันอินดิเคเตอร์ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของการแจ้ง Divergence อย่างที่คุณเห็นในกราฟนะครับมี Bear H Bull อะไรพวกนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวของรายละเอียดกันก่อนให้เราดับเบิลคลิกที่ตัวของ RSI Divergence Indicator เสร็จปุ๊บให้ติ๊กถูกที่พอร์ต Bullish กับพอร์ต Bearish ออกนะครับแล้วก็ติ๊กถูกที่พอร์ต Hidden Bullish 1 ตัวพอร์ต Hidden Bearish อีก1 ตัวแล้วก็ในส่วนของคุณสมบัติในส่วนของรูปแบบให้ติ๊กเทรดบนชาร์ตป้ายชื่อสัญญาณแล้วก็จำนวนออกแล้วก็กดตกลงได้เลยนะครับซึ่งในวันนี้ระบบเทรดที่ผมจะนำมาให้ท่านผู้ชมเรียนรู้กันเนี่ยเราจะใช้ประโยชน์ของตัวของ Hidden Divergence นั่นเอง Divergence จะมี2แบบก็คือ Divergence แบบธรรมดาและแบบที่2ก็คือแบบ Hidden นะครับซึ่งแบบธรรมดาก็คือถ้าเกิดว่าราคามันเคลื่อนที่ขึ้นไปด้านบนแบบนี้ปรากฏว่าจุดสูงสุดมันสูงขึ้นแต่ตัวของอินดิเคเตอร์เนี่ยมันกลับทิศทางกันนะครับนั่นก็คือตัวของจุดสูงสุดมันต่ำลงแบบนี้เป็นต้นเราก็จะเรียกว่า Divergence ปกติซึ่งแสดงให้เห็นถึงการที่แนวโน้มมันเป็นขาขึ้นอยู่และมันไม่สามารถที่จะทำ RSI ไม่สามารถที่ทำจุดสูงสุดสูงขึ้นได้แสดงให้เห็นว่าตอนนี้ตัวของแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยอาจจะเริ่มมีปัญหาละแล้วก็น่าจะเปลี่ยนแปลงเป็นขาลงในส่วนของขาลงนะครับราคาก็จะมีการทำตัวของแนวโน้มขาลงเกิดขึ้นแต่ปรากฏว่าในส่วนของ RSI ปรากฏว่าจุดต่ำสุดของมันเนี่ยมันดันสูงขึ้น
แบบนี้เป็นต้นมันจะย้อนแย้งกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเห็นแบบนี้ก็แสดงว่าตอนนี้ราคาอาจจะสิ้นสุดในส่วนของแนวโน้มขาลงและเปลี่ยนแปลงเป็นขาขึ้นอันนี้ก็คือตัวของ Divergence พื้นฐานนะครับแต่เราจะไม่ได้นำ Divergence พื้นฐานมาใช้ในระบบนี้แล้วตัวของ Divergence พื้นฐานเองเนี่ยผมก็ใช้ค่อนข้างที่จะน้อยพอสมควรเพราะอะไรเพราะว่าตัวของ Divergence พื้นฐานมันไม่ค่อยสอดคล้องกับตัวของกราฟเพราะตัวของ Divergence พื้นฐานก็คือถ้ากราฟแนวโน้มเป็นขาขึ้นอยู่เราจะต้องการให้ราคาเนี่ยมันกลับตัวลงมาด้านล่างซึ่งมันขัดกับแนวโน้มหลักนะครับเพราะว่าแนวโน้มหลักเป็นขาขึ้นพอเกิด Divergence ขึ้นโอกาสที่ราคามันจะกลับตัวจริงๆเหมือน Divergence เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรเลยทีเดียวและขาลงก็เช่นเดียวกันสมมุติว่าราคามันเป็นขาลงอยู่แล้วอยู่ดีๆเห็น Divergence แล้วให้ราคาเนี่ยกลับเป็นขาขึ้นอันนี้ก็จะยากเหมือนกันเช่นเดียวกันแต่คนก็นิยมใช้กันค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่าถ้าเกิดว่า Divergence เนี่ยมันถูกเมื่อไหร่โอกาสที่จะทำกำไรได้หลายๆเท่าหรือ risk to reward ก็ค่อนข้างที่จะสูงเพราะฉะนั้นบางคนก็นำไปเทรดโดยที่อาจจะมีเทรดเสียที่เยอะแต่เมื่อเราใช้ risk to reward เข้ามาช่วยเนี่ยทำให้การที่เราเทรดเสียเยอะเราก็ยังมีกำไรในการเทรดต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Divergence พื้นฐานนะครับในส่วนของ Hidden Divergence ก็คือ Divergence ที่เราจะนำมาใช้งานกันวันนี้ซึ่งตัวของ Indicator ที่ผมให้ใส่ไปตอนแรกเนี่ยมันจะเป็น Indicator ที่ทำหน้าที่ในการหา Hidden Divergence ให้เรานั่นเอง Hidden Divergence คืออะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายในกราฟเลยนะครับโดยที่ผมจะเริ่มจากตัวของโดยเราจะมาดู Hidden Divergence ทางด้านของขาขึ้นกันก่อนอย่างที่คุณเห็นในกราฟเนี่ยตัวของราคาสามารถที่จะทำจุดสูงสุดสูงขึ้นไปเรื่อยๆได้และจุดต่ำสุดก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆด้วยอย่างที่เห็นในกราฟนะครับเมื่อเราได้จุดต่ำสุดใหม่เกิดขึ้นอย่างในกราฟตรงนี้ก็คือจุดต่ำสุดที่1อันนี้จุดต่ำสุดที่2จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยมันสูงขึ้นแบบนี้แต่ปรากฏว่าตัวของ RSI จุดต่ำสุดที่1เมื่อเทียบกับจุดต่ำสุดที่2ตัวของจุดต่ำสุดที่2เนี่ยมันลดลงไปอยู่ด้านล่างนะครับมันจะเกิดรูปเหมือนคล้ายๆตัวของทรโขงแบบนี้ซึ่งตรงนี้แสดงให้เห็นว่าตัวของราคาเนี่ยมีแนวโน้มที่จะสามารถวิ่งขึ้นไปต่อได้เพราะว่าจุดที่2ที่เกิดขึ้นเนี่ยเหมือนการพักตัวมันจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์ละเพราะฉะนั้นเนี่ยราคามีโอกาสสูงมากที่จะเป็นแนวโน้มขาขึ้นต่อไปเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเห็นแบบนี้สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะเข้า buy นั่นเองนะครับโดยที่ดูตัวของ moving average exponential 200ประกอบด้วยอันนี้ก็คือตัวอย่างง่ายๆของตัวของ hidden divergence ด้าน bullish หรือว่าด้านของขาขึ้นนั่นเองต่อมาเดี๋ยวเราไปดูด้านของขาลงกันนะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างของทางด้านขาลงอย่างที่คุณเห็นในกราฟเนี่ยตอนแรกก็จะมีจุดสูงสุดอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อเทียบกับตัวของ RSI ก็จะอยู่ทางด้านล่างตรงนี้นั่นเองและจะเกิด hidden bearish หรือว่าเป็น hidden divergence ทางด้านของขาลงเกิดขึ้นอยู่ตรงนี้นั่นก็คือตัวของจุดสูงสุดมันต่ำลงมานั่นก็คือตัวของจุดสูงสุดมันต่ำลงมาแต่ปรากฏว่าตัวของจุดสูงสุดในตัวของ RSI มันเพิ่มขึ้นไปมันจะเกิดเป็นสัญลักษณ์คล้ายๆแบบนี้นะครับตัวของRSI divergence แบบ hidden ในด้านของขาลงเมื่อเกิดแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยโอกาสที่ราคาจะลงต่ำไปกว่าเดิมได้ก็มีค่อนข้างที่จะสูงมากพอสมควรเลยทีเดียวเพราะว่าตัว RSI เองก็แสดงให้เห็นถึงตัวของ divergence ตามแนวโน้มซึ่งตัวนี้ก็น่าใช้งานมากแล้วโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างที่จะสูงอันนี้ก็คือเป็นจุดหลักที่เราจะเอามาใช้ในระบบเทรดสั้นของเราวันนี้เลยนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่าคุณสงสัยเรื่อง Divergence เพิ่มเติมเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์วิดีโอของในช่องเอาไว้ที่ตัวของรายละเอียดวิดีโอให้ละกันสำหรับคนที่อยากศึกษาตัวของ Divergence เพิ่มเติมนะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเทรดกันว่าเราจะเข้าเทรด buy และ sell อย่างไรบ้างวิธีการเข้าเทรด buy และ sell นะครับ
ส่วนมากแล้วเราจะเทรดในช่วงเวลาของตลาดลอนดอนกับตลาดนิวยอร์กเปิดเท่านั้นเพราะว่าการเทรดสั้นเนี่ยก็ต้องอาศัยตัวของปริมาณการซื้อขายหรือว่าวอลลุ่มค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรถ้าผู้ชมท่านใดใช้ TradingView ตัวฟรีคุณอาจจะต้องใช้เวลาแบบพิมพ์เข้าไปใน Google หรือว่าจดเอาไว้ว่า8โมง8นาฬิกาของลอนดอนเป็นกี่โมงของประเทศไทยแล้วก็ช่วงเวลาของนิวยอร์กเช่นเดียวกันนะครับ8นาฬิกาถึง17นาฬิกาจุด00 นเป็นเวลากี่โมงแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ใช้ตัวฟรีหรือว่าจะเปิดสัก2ชาร์ตเพื่อที่จะดูเวลาอีกอันก็ใส่อินดิเคเตอร์เข้าไปนะครับโดยพิมพ์คำว่า session นะครับ SESSION ของคุณ Lux Argo นั่นเองแล้วก็ดับเบิลคลิกที่ชาร์ตนะครับไปที่ข้อมูลแล้วก็ปิดตัวของโตเกียวกับซิดนีย์เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เทรดซึ่งมันก็จะมีตัวกรอบตรงนี้เกิดขึ้นให้เราซึ่งตัวกรอบตัวนี้เนี่ยก็คือตัวที่เราจะนำมาใช้ในการเทรดของเรานั่นเองถ้ามันมีกรอบขึ้นเป็นช่วงเวลาลอนดอนเมื่อไหร่เราค่อยเข้ามาดูเทรดจนไปจบในช่วงของตลาดนิวยอร์กนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มการเข้าบ่ายกันก่อนอันนี้เป็นตัวอย่างที่ยกให้ดูนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Hidden Divergence แบบบูนะครับเนี่ยมันจะขึ้นตัวอักษรว่า H บูนั่นก็คือตัวของ RSI Divergence แบบที่เป็นในส่วนของขาขึ้นนะครับตัวนี้เราก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้โดยเงื่อนไขแรกของเราจะดูตัวของ Moving Average ก่อนอย่างที่เห็นว่า Moving Average ในกราฟเนี่ยราคามันอยู่เหนือ Moving Average เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือเราเห็นว่ามันเป็นแนวโน้มในส่วนของขาขึ้นเราจะมองหาจังหวะบายอย่างเดียวเท่านั้นเมื่อเรามองหาจังหวะบายอย่างเดียวสิ่งที่เราทำกับ RSI ก็เช่นเดียวกันนะครับเราจะหาสีเขียวนะครับ H bull เหมือนกันเมื่อครบทั้ง2องค์ประกอบแบบนี้เมื่อไหร่เราก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้เลยเดี๋ยวผมจะยกสัก2ตัวอย่างจากกราฟตรงนี้ให้ดูเลยนะครับตัวอย่างแรกจากกราฟตรงนี้คุณก็จะเห็นว่ามันจะเกิดตัวของ Hidden Divergence ขึ้นมาตรงนี้นะครับซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเห็นตัวของ Hidden Divergence เกิดขึ้นเนี่ยให้คุณตั้งในส่วนของเส้นเป็นในส่วนของ buy stop ไว้ด้านบนตัวของแท่งที่คุณเห็นว่ามันเกิดตัวของ hidden divergence ตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเข้าตัวของ buy stop ได้เลยเราจะไม่เข้าเทรดด้วยorder แบบ instant นะครับเพราะว่าการที่มันเกิด divergence เนี่ยโอกาสที่ราคาอาจจะไม่เป็นไปตามที่คิดก็ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรเมื่อเราได้ buy stop ตรงนี้มาเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยอย่างที่คุณเห็นว่ารอเวลาไปสักพักหนึ่งมันก็จะเกิดการเปิดตัวของ buy stop เกิดขึ้นนะครับราคาก็จะโดนแตะนะโดยที่ตัว buy stop เนี่ยก็จะอยู่ข้างบนแท่งเทียนที่เป็นในส่วนของ hidden divergence นั่นเองก็เผื่อระยะด้านบนสักหน่อยนะครับไม่ได้วางไว้ตรงที่จุดสูงสุดของแท่งเทียนตัวแท่งนั้นแล้วก็ตั้ง stop loss ไว้ข้างล่างนะครับโดยที่เราจะตั้งเป้าหมายไว้ที่1ต่อ 1.5 นั่นเองเมื่อเราได้แบบนี้เรียบร้อยเนี่ยสิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือรอเวลาเลยอย่างที่เห็นว่าเราก็รอไม่นานเท่าไหร่นะครับราคาก็สามารถที่จะขึ้นไปถึงในส่วนของ1ต่อ 1.5 ได้อันนี้ก็เป็นกฎการเข้าเทรดแบบง่ายๆเลยสำหรับตัวของ Hidden Divergence และเมื่อเกิดตัวของ Hidden Divergence ใหม่ขึ้นมาสิ่งที่เราทำก็เหมือนเดิมเลยเราหาจุดสูงสุดของแท่งที่มันเกิด Hidden Divergence ก่อนแล้วเราก็ตั้งในส่วนของ Buy Stop เอาไว้เหมือนเดิมนะครับโดยที่เราจะตั้งเป้าหมายไว้เท่าเดิมเลยก็คือในส่วนของ1ต่อ 1.5 เท่าเรา buy stop ไว้ตรงนี้นะอย่างที่เห็นในกราฟนะครับเราก็จะเว้นช่วงระยะห่างไว้นิดนึงจากแท่งที่เกิดตัวของ hidden แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคามา trigger โดนมันก็จะเปิด buy stop โดยอัตโนมัติเราก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้เลยนะครับแล้วมันก็จะเปิด buy แถวๆนี้ส่วน stop loss เราก็จะใช้ในส่วนของจุดต่ำสุดที่เราเห็นนั่นเองแล้วก็ทำกำไรที่ 1.5 เท่าตรงนี้ก็สามารถที่จะทำกำไรได้ง่ายๆละในช่วงเวลาที่ตลาดลอนดอนเปิดแล้วมีอีกแบบหนึ่งถ้าเกิดว่าสมมุติว่าคุณเข้าเทรดตัวของราคามันไม่แตะตัวของ buy stop ในทันทีเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำก็คือคุณต้องรอจนกว่ามันจะแตะตัวของ buy stop ให้ได้นะครับ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามราคาแท่งเทียนแท่งใหม่มันมีการต่ำกว่าแท่งเทียนที่เป็นราคาปิดมีต่ำกว่าแท่งเทียนที่เป็นจุดที่เป็น Hidden Divergence ของเราเมื่อเกิดแบบนี้ขึ้นมาให้คุณยกเลิก Buy Stop ทิ้งทันทีนะครับสมมติว่ามันมีแท่งนี้เกิดขึ้นปรากฏว่าแท่งถัดไปดันเป็นแท่งใหญ่ๆแบบนี้แล้วปรากฏว่าราคาปิดมันอยู่ต่ำกว่าแท่งที่เป็น Hidden Divergence แบบนี้ให้เรายกเลิก Buy Stop ทิ้งนะครับวิธีแบบนี้เนี่ยก็จะหลีกเลี่ยงการสูญเสียไปได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเพราะว่าอย่างที่บอกว่าการเกิดตัวของ Hidden Divergence เนี่ยไม่ได้มีการการันตีว่าตัวของราคาเนี่ยมันจะขึ้นไปข้างบนเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะตั้ง Buy Stop ไว้ด้านบนจะดีกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาพุ่งขึ้นไปด้านบนเนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้ทันทีอันนี้ก็จะเป็นหลักสำคัญที่เราควรระมัดระวังไว้ในการเทรดนะครับระวังอย่าให้ตัวของแท่งใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยราคาปิดต่ำกว่าแท่งที่เป็น Hidden Divergence ถ้าเกิดแบบนั้นขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยให้คุณออกจากเทรดหรือว่าออกจาก Buy Stop ในทันทีนะครับยกเลิกออเดอร์ทิ้งแต่ถ้าเกิดว่าออเดอร์มันเปิดไปแล้วก็ปล่อยมันนะครับแต่ถ้ายังออเดอร์ยังไม่เปิดก็คุณต้องกดปิดตัวของ Buy Stop ทันทีนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของขาขึ้นและส่วนของขาลงเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเซลล์กันว่าทำอย่างไรบ้างวิธีการเซลล์นะครับก็จะเหมือนในส่วนของ buy อันดับแรกที่เราจะต้องดูก่อนก็คือในส่วนของ moving average ราคาต้องอยู่ต่ำกว่าตัวของ moving average เท่านั้นเราถึงจะเซลล์เมื่อเราได้แบบนี้มาเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยจุดต่อไปก็คือเราจะไปหาจุดที่เกิดในส่วนของ hidden divergence RSI hidden divergence แบบ bearish หรือว่าการเกิด divergence ของ RSI ในด้านของขาลงนั่นเองเราก็จะเห็น2จุดอยู่ในกราฟตรงนี้นะครับนี่นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูจุดแรกกันก่อนว่าเราจะเข้าเทรดกันยังไงนะครับจุดแรกวิธีการเข้าเทรดของเราก็เหมือนเดิมเลยเหมือนกับทางด้านของ buy ก็คือเราจะตั้ง sell stop ไว้ด้านล่างแท่งที่เกิดตัวของ hidden นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเป็นในส่วนของ sell stop ตั้งไว้เลยนะครับเมื่อเวลาผ่านไปคุณก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะเกิดในส่วนของแท่งนี้ที่ทะลุตัวของ sell stop ของเราไปได้เมื่อเกิดการทะลุตัวของ sell stop สถานะการขายของเราหรือว่าช็อตก็จะเปิดขึ้นมาทันทีโดยที่เราจะตั้งตัวของ stop loss ไว้ที่จุดสูงสุดที่เราเห็นด้านบนนั่นเองเสร็จสิ้นเรียบร้อยเราใช้กำไรประมาณ 1.5 เท่านะครับตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าคุณก็สามารถที่จะทำกำไรได้อีกตัวอย่างหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้เป็น hidden divergence ที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราจะตั้งในส่วนของ sell stop เช่นเดียวกันจะอยู่ประมาณนี้นะแล้วเราก็จะได้ออเดอร์อยู่ประมาณแถวๆนี้นะครับโดยตั้ง stop loss ไว้ที่จุดสูงสุดที่เราเห็นก่อนหน้าก็จะเป็นแท่งแถวๆนี้แล้วก็ทำกำไรที่ 1.5 เท่าเช่นเดียวกันอันนี้ก็จะเสียนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าระบบมันก็มีทั้งได้และเสียอยู่ละวิธีการเทรดของเราก็จะมีประมาณนี้นั่นก็คือเราจะเข้าเทรดเมื่อเกิดในส่วนของ hidden divergence ทางด้านของขาขึ้นหรือขาลงซึ่งสอดคล้องกับตัวของ exponential moving average ที่เราใช้เมื่อเงื่อนไขครบเมื่อไหร่เราจะเข้าเทรดในทันทีโดยใช้คำสั่ง order sell stop หรือว่า buy stop ในการเข้าเทรดแต่ถ้าเกิดว่าราคามันมีการปิดสูงกว่าหรือว่าต่ำกว่าแท่งที่เกิด hidden divergence ในทิศทางตรงกันข้ามกับที่เราจะเข้าเทรดเนี่ยเราก็จะยกเลิกตัวของ sell stop แล้วก็ buy stop ตรงนั้นทิ้งนะครับอันนี้ก็จะเห็นได้ว่าเงื่อนไขก็ไม่มีอะไรซับซ้อนแล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้เพราะว่าการเทรดสั้น5นาทีเนี่ยถ้าคุณใส่เงื่อนไขค่อนข้างที่จะเยอะเกินไปโอกาสที่คุณจะเทรดเสียก็จะมีมากขึ้นไปด้วยอย่าลืมว่าถ้าเกิดว่าคุณ back test เนี่ยเวลาคุณมีไม่จำกัดแต่ในการเทรดจริงของคุณถ้าเกิดว่าคุณเทรดสั้นเวลาที่คุณคิดวิเคราะห์ก็ค่อนข้างที่จะน้อยพอสมควรอย่างที่เห็นในหลายๆวิดีโอเนี่ยผมก็ใช้ตัวของอินดิเคเตอร์เป็นหลักในการเทรดสั้น
เพราะว่าการเทรดด้วย price action หรือว่ากราฟเปล่าผมในส่วนตัวคิดว่าเหมาะกับ time frame ที่ใหญ่กว่านี้มากกว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องแข่งกับเวลาและคุณต้องใช้หัวสมองมากๆเนี่ยโอกาสผิดพลาดค่อนข้างที่จะสูงเพราะ price action มันจะเป็นแบบเทาๆนะครับเราต้องมานั่งคิดว่าตั้ง stop loss ตรงไหนจะเข้าตรงไหนต้องนั่งเช็คกราฟย้อนหลังอีกตรงนี้ก็จะทำให้การเทรดเป็นเรื่องยากพอสมควรอันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับระบบเทรดสั้นตัวนี้ผมกอล์ฟจาก Golink FX ถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าตัวของวิดีโอมีประโยชน์ก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่าแชร์ได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจากนี้เราจะไปดูผลการแบ็กเทสกันว่าตัวของระบบตัวนี้ทำงานได้เป็นอย่างไรบ้างและมีข้อที่เราควรระมัดระวังตรงไหนบ้างผลของการแบ็กเทสตั้งแต่วันที่1พฤษภาคม2567ถึงวันที่30พฤษภาคม2567เราจะมีเทรดเข้าทั้งหมด30เทรดนะครับนับเฉพาะเทรดที่เปิดในช่วงของตลาดลอนดอนแล้วก็ตลาดนิวยอร์กเท่านั้นจะไม่ได้เปิดเทรดในช่วงของตลาดเอเชียแล้วก็ตลาดซิดนีย์นะครับซึ่งตรงเนี้ยเปอร์เซ็นต์วินเรทจะอยู่ที่ 73% นั่นก็คือใน30เทรดจะมีเทรดที่ชนะ22เทรดและเทรดที่เสียทั้งหมด8เทรดด้วยกันอันนี้ก็จะเป็นสถิติที่ค่อนข้างที่จะดีโดยใช้ risk to reward ratio อยู่ที่1ต่อ 1.5 ทำให้ตัวของกำไรแต่ละครั้งที่ได้มาจะได้ทั้งหมด 3% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใน1เดือนเราจะได้กำไรทั้งหมด 66% ในส่วนที่เทรดเสียจะ 16% เพราะฉะนั้นเราจะได้กำไรทั้งหมด 50% ในส่วนของเทรดเสียจะมี losing streak หรือว่าการเสียติดต่อกันประมาณ3ครั้งติดต่อกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเทรดก็ระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะครับว่าการเทรดเสียเป็นเรื่องปกติของทุกระบบเทรดอยู่แล้วและในส่วนของตัวการถือครองออเดอร์ส่วนมากก็จะใช้เวลาไม่นานส่วนมากจะไม่ข้ามวันนะครับหรือว่าแทบจะไม่มีข้ามวันเลยเพราะว่าเราใช้กำไรแค่ 1.5 เท่าทำให้มันถึงกำไรหรือว่ามันถึงขาดทุนได้ค่อนข้างที่จะเร็วพอสมควรอันนี้ก็จะเป็นระบบที่น่าใช้งานถ้าเกิดว่าใครลองเอาไปใช้ก็อย่าลืมไปแบ็กเทสดูก่อนนะครับว่าเหมาะกับตัวเราหรือเปล่าหรือว่ามีตรงไหนที่เราสามารถที่จะปรับปรุงระบบเทรดตัวนี้ได้ก็สามารถที่จะแจ้งกันเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยส่วนใครที่มองหาโบรกเกอร์อยู่ตอนนี้ผมก็มี2โบรกเกอร์ที่ใช้เทรดอยู่นะครับรายละเอียดก็มีอยู่ในตัวคำอธิบายวิดีโอนี้แล้วก็ในคอมเมนต์เลยสามารถที่จะเข้าไปดูเยี่ยมชมตัวของโบรกเกอร์ทั้ง2ตัวนี้ได้เทรดเดอร์ที่ดีไม่ใช่เทรดเดอร์ที่ทำกำไรได้สูงที่สุดแต่เป็นเทรดเดอร์ที่มีวินัยและมีความอดทนในการเทรดแล้วพบกันวิดีโอหน้าสวัสดีครับ